สวัสดีครับวันนี้เราจะขออนุญาตมาเสริมจากคลิปทบทวนวิชา BUSSTAT ในคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่ามีบางจุดที่เราอาจจะยังอธิบายไม่เคลียร์เนาะแล้วก็อาจจะมีอธิบายแบบตรงเนี้ยเราไปทำความเข้าใจมาใหม่แล้วนะครับก็จะมาปรับแก้ไขนิดนึงเนาะตรงเนี้ยเราจะขอเน้นไปที่ในส่วนของ variable selection นะครับแล้วก็ y กับ y hat ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เรายังพูดไปได้ไม่ถูกนะครับคือ y hat เนี่ยเนาะมันก็คือเป็นค่าที่ประมาณของ y ถูกไหมครับซึ่ง y hat มันเกิดจากการใช้ไอตัว least square regression ถูกไหมแต่ทีนี้ว่า y เนี่ยถ้าเป็น y เฉยๆที่ไม่มี y hat เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะครับแต่ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ถูกไหม b เนี่ยของเราแล้วมันจะมี epsilon ด้วยซึ่งy hat กับ y ในค่านั้นๆย้ำนะว่าในค่านั้นๆเช่นสมมุติว่าเราสร้างสมการออกมาเนี่ยนะครับสมมติเราสร้างสมการออกมาว่าถ้าเกิดสมมุติว่า x 1 x 2 x 3สมมุติว่าทั้ง3ตัวนี้เป็น1 1 1 1 1แล้วเราได้ว่าสมมุตินะอันนี้เป็น1อันนี้เป็น1อันนี้เป็น1นะครับเราก็จะได้ว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ย y hat เราได้6สมมุตินะครับแต่ปรากฏว่าเราไปดูค่าจริงๆที่เราเก็บได้เนี่ย actual เนี่ยปรากฏว่า y ของเราเนี่ยเป็น4อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าตัว epsilon ของเราตัวเนี้ยครับมันก็จะเท่ากับ2นี่เก็ตไหมครับก็คือพูดง่ายว่าอันเนี้ยก็คือลอกมาเลยนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราจะเพิ่ม epsilon เข้าไปด้วยซึ่ง epsilon แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าแต่ละค่ามันมีได้หลายค่าถูกไหมครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราพูดถึงตัวไหนอยู่เราถึงมี i อยู่ด้วยไงครับถูกไหมครับเช่นสมมุติอย่างที่เราบอกแล้วตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นความต่างนะว่าระหว่าง y กับ y hat ต่างอย่างไรนะครับซึ่ง epsilon เนี่ยมันก็เป็นได้ทั้ง0เป็นได้ทั้งบวกเป็นได้ทั้งลบนะครับถ้า0ก็แปลว่า actual เท่ากับ estimate เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นลบก็แสดงว่าอะไรครับตัว actual เนี่ยมากกว่า estimate เนาะโอเคทีนี้ตรงนั้นเคลียร์นะครับมาดูในส่วนของการเลือกตัวแปรเนาะเรามี3วิธีหลักใช่ไหมครับที่เราเรียนก็คือ backward forward แล้วก็ stepwise backward เนี่ยหลักการของเขานะครับก็คือสมมุติว่าเรามี3ตัวแปรนะครับข้อนี้เราขออนุญาตเอาดึงอันนี้มาสมมุติเรามี3ตัวแปรเนาะ backward เนี่ยอันดับแรกเราจะใส่ทุกตัวเข้าไปก่อนครับแล้วทีนี้เราก็ต้องมาคัดคนออกเนาะถามว่าเราจะคัดคนออกอย่างไรก็ต้องดูเนาะว่าปกติแล้วเนี่ยสมมติฐานว่างเราทบทวนก่อนคืออะไรครับ b1 เท่ากับ0ถูกไหมอันนี้คือ h 0ไม่ใช่ b1 สิเป็น b สักอย่างหนึ่งก่อนเนาะยังไม่รู้ว่าเป็นหมายถึง b ไหนแล้วก็ b เนี่ยไม่เท่ากับ0เพื่ออะไรครับวัตถุประสงค์ของเราก็คือต้องการจะรู้ว่ามันมี linear relationship จริงๆหรือเปล่าถูกไหมครับทีนี้แน่นอนเนาะถ้าสังเกตสมมติฐานเป็นลักษณะเนี้ยครับแสดงว่ามันจะเป็นลักษณะของ two tail test ถูกไหมครับซึ่งเราต้องการจะให้เขาปฏิเสธสมมติฐานว่างเราต้องการให้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้สรุปได้ว่าเขามี linear relationship กันจริงๆเนาะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวพอลากไอตัวแจกแจง t ขึ้นมานะครับเราจะต้องการให้มันตกอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี้ถูกไหมครับ นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องการจะให้ absolute tcal ของเรามากกว่าตัว critical value ซึ่ง critical value ในที่นี้ก็คือ t นะครับ alpha ส่วน2เนาะเพราะเป็น two tail degree of freedom จะเป็น n ลบ k ลบ1 k ในที่นี้คือจำนวนตัวแปรต้นในโมเดลนั้นๆซึ่งอย่างตอนเนี้ยในโมเดลของเราณขั้นแรกเนี่ยมันจะมีตัวแปรต้นอยู่3ตัวนะครับก็คือ x 1 x 2 x 3เราก็เลยได้ k เป็น3นะครับ ทีนี้การที่เราจะไม่ปฏิเสธสมมติฐานว่างเนี่ยการแบกย่อเนาะ backward คือการเอาคัดคนออกถูกไหมครับคัด x ออกนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะถ้าเราจะคัด x ออกอาจจะฟังแล้วงงไหมคือตอนเนี้ยเราต้องการจะคัด x ออกใช่ไหมครับเราก็เลยจะเลือก x ที่ตัวนั้นน่ะเขามี absolute tcal น้อยที่สุดถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าเขามี absolute tcal น้อยสุดนะครับ โอกาสที่เขาจะปฏิเสธให้สูตรมันก็ยิ่งยาก
ใช่ไหมครับนั่นก็หมายถึงว่าเขามีโอกาสที่จะทำไมครับไม่ปฏิเสธ h 0นั่นก็คือสรุปว่าตัว b ของเขาเนี่ยทำไมครับเท่ากับ0ถูกไหมซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถดึงเขาออกได้นะครับสมมุติเราบอกมานะว่าสมมุตินะครับสมมุติเราบอกว่าจากโมเดลเนี่ยเราไปใช้โปรแกรม SPSS มาแล้วนะครับแล้วเราได้ว่าตัว x 3เนี่ยนะครับมีค่า absolute tcal น้อยสุดอันนี้สมมุตินะครับเราก็ตั้งเลยว่าสมมติฐานเนาะนี่ก็เหมือนเดิม b 3 b 3เท่ากับ b 3เท่ากับ0 b 3ไม่เท่ากับ0แล้วก็ไปดู tcal น้อยสุดครับย้ำเนาะอันนี้ t absolute tcal น้อยสุดที่บอก absolute เพราะว่ามันคือ2ฝั่งถูกไหมครับ absolute tcal น้อยสุดถ้าเป็น p value ล่ะครับ p value ก็คือมากสุดถูกไหมครับมันจะกลับกันเพราะว่า p value เนี่ยมันคือวัดจากอะไรครับวัดจากขอบเนาะวัดจากขอบเข้ามาหาตรงกลางยิ่ง tcal มันยิ่ง absolute tcal มันน้อยเท่าไหร่แปลว่ามันยิ่งเข้ามาใกล้ตรงกลางมากขึ้นถูกไหมครับคือ p value มากที่สุดนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้มันก็จะแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดแอป tcal น้อยสุดเนี่ยตัว p value มันก็ต้องมากสุดอยู่แล้วเนาะเมื่อเราเปรียบเทียบกันใน3ตัวนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูครับว่าถ้าแอปสูตร tk ของเราเนี่ยสมมุติเนาะสมมติอันนี้ตัวเลขสมมุตินะครับย้ำว่าสมมุติเนาะเพราะว่าย้ำทำว่าสมมุติขึ้นมาเล่นๆตัวเลขสมมุติเหมือนคดีเดตที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำอันนี้ตัวเลขสมมุตินะครับตัวเลขสมมุติสมมุติเราบอกว่าแอปสูตร tk ของเราเนี่ยได้2แล้วตัว critical value เนี่ยเป็น3ถ้าแบบนี้แสดงว่าแอปสูตร tk ของเราอ่ะไม่ได้มากกว่า3ถูกไหมครับก็คือน้อยกว่าเนี่ยคือไม่มากกว่านั่นแหละเมื่อไม่มากกว่าทำไมครับไม่มากกว่าเราจะไม่ปฏิเสธ h 0ไม่ปฏิเสธ h 0นั่นก็หมายถึงว่าเรายอมรับ h 0ถูกไหมครับนั่นก็คือว่าตัว x 3เนี่ยไม่ได้มี linear relationship เมื่อด่วนคงที่ถูกไหมครับเราก็เลยจะต้องเตะ x 3ออกจากโมเดลถูกไหมครับทีนี้ก็ไปดูต่อว่าโอเคทีนี้เตะออกไปแล้วขั้นต่อมาก็ดูเนาะมันจะเหลือแค่ x 1 x 2แล้วเราก็ไปทำใหม่อันนี้ต้องทำใหม่ครับเพราะว่าเวลาตัวแปรไม่เท่ากันน่ะไอ้เจ้าตัวค่า ftcal กับ p value มันจะเปลี่ยนไปตามโมเดลนั้นนะครับโมเดลต่อมาเนี่ยมันจะเหลือแค่นี้แล้วเพราะว่าตัว x 3ถูกเตะออกไปแล้วนะครับแล้วก็มาดูต่อว่าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราเช็คแล้ว2ตัวนี้ครับ x 2อ่ะมีทำไมครับมี ftcal น้อยสุดมี p value มากสุดเนาะสมมุติเราได้อย่างนี้เราก็ลองดูสมมุติเราบอกว่า x 2เนี่ยมี absolute tcal เป็น3นี่เป็นสมมุติเป็น5ได้สมมุตินะนี่ตัวให้สมมุติขึ้นมามั่วๆแล้วก็ไปดูครับว่ามันมากกว่าค่าธุรกิจหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยค่าธุรกิจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า k ของเรามันต้องเปลี่ยนเป็น2ถูกไหมครับเพราะตอนนี้ตัวใบต้นเราเหลือแค่2แล้วเมื่อกี้ k เป็น3ตอนแรกตอนนี้ k ต้องเป็น2ถูกไหมครับสมมุติเราบอกว่า critical value ของเราได้เท่าไหร่ครับสมมุติเราบอกว่าเราได้3สมมุติเนาะซึ่งมันคงไม่ใช่3แล้วแต่เราสมมุติว่าเป็น3อย่างเงี้ยแสดงว่า absolute TK ของเรามากกว่า critical value นั่นแปลว่าเราจะปฏิเสธให้0นั่นคือเรายอมรับว่าตัว x 2เนี่ยนะเขามี linear relationship จริงๆอย่างนั้นนะครับเราก็จะหยุดทำการ backward ทันทีคือ backward เนี่ยครับเราจะหยุดก็ต่อเมื่อทำไมครับเราไม่เตะ x ออกจากโมเดลแล้วเนาะแต่ขั้นแรกเลยก็คือเราทำไมครับเราใส่ทุก x เข้าไปในโมเดลเลยแล้วเราค่อยๆเตะออกถูกไหมครับค่อยๆคัดคนออกถ้าสมมุติว่าไม่คัดใครออกเลยก็หยุดที่ตรงนั้นถูกไหมครับจะหยุดก็แต่เมื่อไม่มีการคัด x คนไหนออกโอเคเนาะอันนี้จุดที่ต้องระวังก็คือตรง critical value นะครับซึ่งเราบอกแล้วว่ามันจะเหมือนกันเนาะก็คือ k เนี่ยมันจะขึ้นกับจำนวนตัวแปรต้นในขณะนั้นนะครับในโมเดลนั้นๆอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยมันมี3ตัวแปรต้นถูกไหมครับ x 1 x 2 x 3 k ก็เลยเป็น3พอต่อมามันเหลือ2ปุ๊บ k ก็เลยเป็น2เนาะซึ่งถ้าเราไม่ใช้ตัว critical value ตรงนี้ครับจะใช้อีกอย่างนึงก็คือ p value ก็ได้เนาะถ้าเราจะไปเซตให้0ก็ต่อเมื่อ absolute tcal มากกว่า critical value หรือ p value น้อยกว่า alpha โอเคนะครับซึ่ง alpha ก็แล้วแต่เรากำหนดเนาะแล้วแต่โจทย์กำหนดส่วนมากมันก็มันจะเป็น 0.05 แต่นี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่โจทย์ข้อนั้นต้องดูด้วยเนาะโอเคนี่คือ backward นะครับ
ทีนี้ถ้าเป็น forward เนี่ยเขาจะกลับกัน forward เนี่ยเราก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะไม่มีไม่มีตัวไหนเลยนะครับไม่มีตัวแปรต้นตัวอะไรเลยเนาะเหมือนเดิมสมมุติให้เรามี3ตัวเราจะต้องดูว่าสมมุติเนาะมันจะมีเท่ากับว่ามันจะมีโมเดล3อันออกมาก็คือสมมุติว่า y ของเราเนี่ยนะครับเท่ากับ b0 บวก b1x แล้วก็มีอีกก็คือ b0 บวก b2 x 2นี้ตกไป x 1ถูกไหมเราจะได้3โมเดลมาอย่างนี้ทีนี้ครับหลักการมันจะคิดย้อนกลับจากเมื่อกี้ก็คือว่าเมื่อกี้เราต้องการจะคัดคนออกเลยครับแต่ตอนเนี้ยเราต้องการจะคัดคนเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าการคัดคนเข้าเนี่ยแปลว่า absolute TCL ของเขาต้องมากๆถูกไหมครับมากๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะปฏิเสธ H0 นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องเลือกนะว่า absolute TCL ของเราอะตัวไหนมากที่สุดหรือกับการถ้าเป็น pure value คือทำไมครับ pure value ก็น้อยสุดนั่นเองถูกไหมอันนี้ตามทันนะครับที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกันมันแค่กลับด้านแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มานั่งดูถ้าสมมุติเราบอกว่าx 1เนี่ยมี absolute TCL มากสุดนะครับแล้วก็มาดูซิสมมุติเราบอกว่า f TCL ของ x 1เนี่ยสมมุติเนาะสมมุติ f TCL ได้3ขณะที่ critical value เป็น2อย่างนี้ก็แปลว่าเราปฏิเสธให้0ถูกไหมครับนั่นแปลว่า x 1ถูกดึงเข้ามาแล้วแต่ก็เหมือนเดิมเนาะตรง k เราย้ำแล้ว k เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันมีแค่ x 1ถูกไหมครับคือในโมเดลทั้ง3อันเนี้ยตอนแรกสุดเลยตอนเริ่มแรกของ forward มันจะมีแค่ตัวแปรเดียวอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย k ก็เลยเป็น1ถูกไหมครับตรงนี้ต้องระวังเนาะทีนี้พอเราเอาเข้ามาแล้วเนี่ยครับพอเป็น1ปุ๊บขั้นต่อมาเนาะสมมุติเราได้ว่า x 1เราเอาเข้านะครับขั้นต่อมามันจะเหลือแค่2โมเดลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะเหลือแค่ศึกระหว่าง x 2 x 3ถูกไหมครับโมเดลก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือพวกนี้เอา x 1เข้าไปแล้วทีนี้ก็มาเป็นศึกตัดสินกันว่า x 2 x 3ใครจะได้เข้าก่อนเนาะหรือไม่ได้เข้าทั้งคู่เลยนะครับถ้าเป็นขั้นที่2มันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับหลังจากที่เราเอา x 1เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะได้มาเป็นโมเดลนี้ทีนี้ตรง x 2เนี่ยเราก็มาดูต่อว่าแล้วอย่างเงี้ย2โมเดลเนี่ย x 2 x 3เนี่ยอันไหนล่ะที่มี ftcal มากที่สุดหรือ p รูน้อยสุดถูกไหมครับสมมุติเราบอกว่า x 2เนี่ยมี absolute tcal มากสุดเราก็มาดูกันเนาะถ้าปรากฏว่า absolute tcal มากสุดเนี่ยแต่มันดันทำไมครับมันยังไม่มากกว่า critical value อย่างเงี้ยก็แปลว่าทำไมครับถ้า ftcal ไม่มากกว่า critical value อย่างนี้แปลว่าเราไม่ปฏิเสธ H0 นั่นคือ x 2เราไม่เอาเข้าถ้าแบบนี้ก็คือจบเลยนะครับก็คือหยุดแต่ถ้า x 2เราเอาเข้าก็เอาเข้าถูกไหมครับถ้า x 2เราเข้าก็แสดงว่า absolute tcal เนี่ยมันมากกว่า critical value เราก็ต้องไปต่อที่สเต็ปต่อไปนะครับว่าก็ได้มาเนาะว่าก็คือขออนุญาตก๊อปมาเลยก็คืออันเนี้ยครับ x 2เอาเข้าถูกไหมมันจะได้ว่าเป็นโมเดลนี้แล้วก็บวกตัว b 3 x 3เข้าไปนะครับแล้วก็นั่งดูว่าแล้ว b 3 x 3เนี่ยตัว x 3เนี่ยมันผ่านไหมนะครับคือหาตัว absolute tcal เนาะว่ามันมากกว่า critical value หรือเปล่าซึ่งก็เหมือนเดิมพอเป็น3ตัวแปรปุ๊บค่า k เปลี่ยนถูกไหมครับก็เปลี่ยนเป็น3แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดที่ตัว x 2นะครับคือพูดว่า x 2เราไม่เอาเข้าเนาะถ้าแบบนี้คือจบเลยหมายถึงว่าเราก็จะจบแค่อะไรครับจบแค่ตัวนี้เนาะเพราะว่าเราบอกว่าเราเอา b1 เราเอา b1 x 1เข้าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยเห็นไหมตัว backward กับ forward ครับมันจะเขาจะคล้ายๆกันนะครับจะต่างแค่ว่ามันคิดกลับด้านกันแค่นั้นเองเนาะย้ำเนาะ forward ตอนแรกก็คือยังไม่มีใครเลยแล้วก็มาดูก่อนว่าโอเคถ้าสมมุติอันนี้เนาะตอนแรกมันก็เลยได้3โมเดลคือตอนแรกเพราะฉะนั้นโมเดลของ forward เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนของตัวอะไรครับจำนวนของตัวแปรต้นเนาะอย่างอันเนี้ยเราบอกว่าเรามี3ตัวแปรต้นเราก็เลยได้ตอนแรกเนี่ยมันจะมี3โมเดลแล้วก็มาดูว่า absolute TCL ของใครมากสุดเนาะแล้วเช็คว่ามันผ่านหรือเปล่าคือผ่านหรือเปล่าหมายถึงว่ามากกว่า critical value ไหม
หรือถ้าไม่ใช้วิธีนี้เนาะก็ใช้วิธี p value ก็ได้ใช้ p value แล้วก็ดูว่า p value น้อยกว่า alpha หรือเปล่านะครับในการเอาเข้ามาเนาะแล้วพอเข้ามาได้ปุ๊บทำไมครับตัวนั้นก็จะมาอยู่แล้วก็จะเป็นศึกชิงตำแหน่งนะครับของตัวที่เหลือถูกไหมครับแล้วก็มาดูต่อว่าหลักการก็เหมือนเดิมดูซิว่าตัวไหนที่เหลือเนี่ย FTCal มากสุดหรือ p value น้อยสุดเนาะแล้วถ้าเราปฏิเสธให้ศูนย์ก็ต้องไปต่ออีกนะครับไปต่อจนกว่าจะหยุดแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปฏิเสธให้ศูนย์แปลว่าถ้าตัวนั้นเราไม่เอาเข้าเนี่ยคือจบนะครับอย่างที่เราบอกสมมุติว่าเราบอก x 2เราไม่เอาเข้าเรามาจบที่ตัวนี้เลยเนาะแต่ถ้าบอกว่า x 3ไม่เอาเข้าก็จบที่ตัวนี้ไหมครับแต่ถ้า x 3เอาเข้าด้วยก็ถึงจะมาจบที่ตัวนี้คือเอาเข้าหมดเลยโอเคนะครับทีนี้ตัวต่อมาเนี่ยคือ step wise ถูกไหมครับซึ่ง step wise เนี่ยมันอาจจะดูงงๆเนาะแต่มันเป็นการเหมือนเอา backward กับ forward มาผสมกันครับอันดับแรกเลยเนาะถ้า step wise เนี่ย2ขั้นแรกนะครับเขาจะเอา forward 2รอบอย่างที่เราเคยบอกไปแล้ว forward 2รอบหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเนี่ยครับจะเป็น forward โดยการที่เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็น multiple linear regression ถูกไหมครับแปลว่าขั้นต่ำเนี่ยเราต้องมีตัว y ต้นอย่างน้อยสุดเนี่ยต้องมี2ตัวถูกไหมครับถึงเป็น multiple ไม่งั้นมันคงเป็น simple แล้วทีนี้2ตัวเนี่ยเราจะใช้หลักการที่ว่าเราเอาตัวที่มันมีอะไรครับเหมือนตอน forward นะครับก็คือ absolute tcal มากสุด2อันดับแรกเนาะก็จะถูกเอาเข้ามานะครับเอาเข้ามาทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี2ตัวนะครับเราก็จะไปใช้ backward แล้วก็ forward ตรงเนี้ยมันจะสลับกันแล้วก็คือหลังจาก2ขั้นแรกเนี่ยที่เป็น forward ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น backward forward backward forward ไปเรื่อยแล้วถามว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่ล่ะนะครับเราจะหยุดก็ต่อเมื่อมันไม่มีการเอาเข้าเอาออกอีกก็คืออันเนี้ย no out ไม่มีการเอาออกอันนี้ก็ no in นะครับโดยสมมุติเหมือนเดิมเนาะสมมุติเราบอกว่าเรามี3ตัวแปรต้นนะครับแล้วเราบอกว่าx 1 x 2เนี่ยมันมี FTCal มากสุดเราดึงเข้ามาก่อนนะครับมันจะได้ว่าอะไรครับโมเดลของเราเนี่ยตอนนี้เนาะหลังจากผ่านตรงนี้ไปแล้วนะครับมันจะได้เป็น y เท่ากับอะไรครับ b 0บวก b 1 x 1บวก b 2 x 2บวก epsilon ถูกไหมครับทีนี้ backward เนาะเราก็ต้องมาดูว่าแล้วระหว่าง x 1 x 2เนี่ยใครล่ะที่มี absolute tcal น้อยที่สุดถูกไหมเราในการที่จะเลือกเตะออกซึ่งอันเนี้ยต้องเป็นข้อควรระวังก็คือว่าอัลฟาของ step wise เนี่ยครับจะมี2ตัวไม่เหมือนกับตัว2ตัวก่อนหน้านี้นะครับ2ตัวก่อนหน้านี้อัลฟาก็คือเป็นในสำคัญที่เราใช้ไปเลยแต่อันเนี้ยอัลฟาเราต้องมากำหนดเองว่าเราจะให้อัลฟา enter หรืออัลฟา remove เป็นเท่าไหร่ซึ่งถ้าเป็น backward เนี่ยมันจะเป็นอะไรครับ มันจะเป็น alpha remove ถูกไหมครับคือ alpha การที่เอาออก ส่วนถ้าเป็น forward จะเป็น alpha enter ซึ่งมันจะมีกฎอยู่ครับว่า alpha enter ของเราเนี่ยจะต้องน้อยกว่า alpha remove เสมอ ซึ่งเดี๋ยวจะค่อยอธิบายตอนที่หลังนะว่าเราเห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ สมมติเราบอกว่า absolute tk ของเราเนาะหรือว่า p value เนี่ยนะครับถ้าเราจะเอา backward ทวนนิดนึงเพิ่งพูดไปเมื่อประมาณ10 กว่าทีแล้วถ้าเป็น backward เนี่ยเราจะเอาตัวที่ทำไมครับ absolute tk น้อยที่สุดเนาะหรือ p value มากที่สุดในการที่จะเตะออกถูกไหมครับเราก็มาดูต่อว่าโอเคถ้าเราบอกว่าสมมุติเนาะเราบอกว่าตัว alpha เนี่ยนะครับของตัว x 2เนี่ยสมมติเราดูที่ x 2นะสมมติเราบอก x 2เนี่ยมีอัลฟามากกว่า x 1สมมติเราบอกว่าอัลฟาของ x 2เนี่ยเป็นเท่าไหร่ดี0.07เนาะโดยเราให้ว่าตัว alpha remove เนี่ยเป็น 0.1 ก็คือ 10% ถูกไหมครับถ้าอย่างเงี้ยเรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้ผิวร่วงเนาะถ้าเป็นอย่างลักษณะนี้นะครับ
ไม่ใช่อัลฟาสิขออภัยครับต้องผิดนะเบลอต้องเป็น p value นะครับ p value สมมติเราบอกว่า p value ของในตัว x 2นี่ได้เป็น 0.07 และ alpha remove เป็น 0.1 ถ้าแบบนี้แปลว่าอะไรเอ่ยครับแปลว่า p value เราน้อยกว่า alpha remove ถูกไหมเอ่ยแปลว่าเราปฏิเสธ h 0กล่าวคือเราไม่เอา x 2ออกจากโมเดลถูกไหมครับทีนี้พอไม่ออกปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาขั้นต่อมานะที่ forward ดูซิว่าแล้วเรามีตัวไหนที่จะเอาเข้าไหมนะครับซึ่งปรากฏว่ามันก็ไม่มีเนาะถูกไหมเพราะว่าในเมื่อ x 2อ่ะเราไม่เอาออกที่ x 2มันน้อยสุดใช่ไหมครับแล้วนี้ x 3อ่ะแน่นอนแหละ x 3เนื่องจากว่า x 3เนี่ยมันน้อยกว่า x 1 x 2อยู่แล้วตั้งแต่แรกถูกไหมครับการที่เราไม่เอา x 3มาก็แสดงว่ามันน้อยกว่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งทำไมครับยังไงx 3มันก็ต้องไม่เอาเข้ามาถูกไหมครับสมมุติว่า x 3เนี่ยเราได้ว่า p value เราเป็นเท่าไหร่ดีนี่สมมุติขึ้นมาเล่นๆนะครับสมมุติว่าเป็น 0.15 อ่ะยังไงมันก็ไม่น้อยกว่าตัวอะไรครับไม่น้อยกว่าอัลฟาที่เป็น enter อยู่แล้วถูกไหมครับนั่นก็แปลว่าเราต้องไม่เอาเข้ามาก็คือทำไมครับ no in เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ no out ไปทิ้งแล้ว no out no in ก็เท่ากับว่าทำไมครับก็หยุดการทำสเต็ปไว้เท่านั้นแปลว่าเรามีแค่ x 1 x 2ก็จบนะครับทีนี้ที่เราถามเมื่อกี้เนี่ยครับว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่กำหนดแบบนี้ขึ้นมานะครับ alpha enter น้อยกว่า alpha remove เนาะทำไมต้องกำหนดแบบนี้ก็ลองคิดดูนะครับสมมุติว่าเป็น what if เนาะ what if ถ้า alpha enter นะตามเงื่อนไขนี้ 0.05 อันนี้ 0.1 สมมุติเล่นๆว่าตัว p value เนี่ยมันใกล้เคียงกันเนาะซึ่งจริงๆมันไม่เท่ากันหรอกในแต่ละโมเดลแต่ว่ามันจะใกล้ๆกันแหละนะครับสมมุติเราบอกว่าตัวเนี้ย p value 0.07ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเข้าล็อกถูกไหมครับมันจะเข้าล็อกเพราะว่าเราใช้ตามถูกกฎแต่ถ้าเราผิดกฎบ้างล่ะสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยฉันอยากให้ alpha enter เนี่ยเป็น 0.1 บ้างนะครับแล้ว alpha remove เป็น 0.05 ลองดูซิว่าเราลองแหกกฎดูซิว่าได้ไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตัว alpha ตัว value ของเราเนาะ x 2เนี่ย0.07เนี่ยนะครับมันจะไม่น้อยกว่าตัว alpha remove ถูกไหมครับเพราะเป็น0.05นั่นก็หมายถึงว่าอะไรครับเราก็จะต้องทำไมเอ่ยพอเปลี่ยนไปอย่างนี้เนาะเปลี่ยนเป็น0.05ไม่น้อยกว่านั่นแปลว่าเราไม่ปฏิเสธ h 0นั่นก็คือเราเตะ x 2ออกจากโมเดลถูกไหมครับพอเตะเข้าไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อปรากฏพอมาดูใหม่ทีนึงขั้นต่อมาถูกไหมครับ backward ไปแล้วเตะ x 2ออกพอ forward ล่ะมาดูซิ x 2พีรุ่น007สมมุตินะครับโดยประมาณอ่ามาดู alpha enter ปรากฏว่า alpha enter alpha enter กลายเป็นว่า p value ตัวเนี้ยก็น้อยกว่า alpha enter ถูกไหมครับแปลว่าอะไรครับเราก็ปฏิเสธ h 0นั่นคือเราเอา x 2เข้าถูกไหมครับแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อที่ backward ต่ออีกรอบหนึ่งว่า backward ปุ๊บก็เหมือนเดิมอีก backward กลายเป็นว่าอะไรครับเราเตะ x 2ออกอีกแล้วไม่งั้นเนี่ยนึกออกไหมครับพูดง่ายว่าถ้าเป็นลักษณะเนี้ยมันก็จะเตะเข้าเตะออกเตะเข้าเตะออกมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนึกออกไหมครับเราก็เลยให้นึกเราไม่ง่ายตอนนี้เปรียบเทียบง่ายก็คือเหมือนประมาณว่าอันเนี้ยที่ alpha enter น้อยกว่า alpha remove เนี่ยก็คือเข้ายากออกง่ายถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเข้าง่ายออกยากเนี่ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกถูกไหมครับนี่ให้หลักการไว้แบบนี้เนาะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ step wise นะครับก็เนี่ยครับเป็นคร่าวๆนะที่เราจะขออนุญาตมาอธิบายเสริมไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นนะครับอธิบายเพิ่มแก้นะอย่างที่บอกวันนี้เรามาแก้ส่วนของ y hat กับ y ที่ครั้งที่แล้วเราจะพูดผิดไปนะครับก็คืออย่างที่บอกแล้วย้ำเนาะสัญลักษณ์ที่เราเขียนไม่ถูกไปเมื่อกี้ครั้งที่แล้วถ้าเป็น y เนี่ยมันจะมี epsilon ถูกไหมครับแต่ถ้า y hat เนี่ยไม่มีซึ่ง epsilon เนี่ยมันคือผลต่างระหว่าง y กับ y hat ซึ่ง y hat เนี่ยเกิดจากการที่เราใช้อะไรครับ least square เนาะแล้วก็ประมาณค่ามานั่นเองถูกไหมครับโดยที่เราก็แบบเปรียบเทียบนะว่าค่า y hat เนี่ยกับค่า y จริงๆที่เราได้เนี่ยต่างกันแค่ไหนซึ่งตรงนั้นแหละครับมันจะเป็น epsilon ถูกไหมครับทีนี้ก็มาดูต่อว่าโอเคในการเลือกตัวแปรเนี่ยเราเรียน3วิธีถูกไหมครับ backward forward stepwise แต่ละวิธีเนี่ยมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างเนาะในการที่จะเลือกซึ่ง backward กับ forward เนี่ยเราแค่กลับด้านสมองนะครับขณะที่ stepwise เนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงตรงเพิ่มมาว่าโอเค alpha enter เนี่ยเราต้องน้อยกว่า alpha remove นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ทำไมครับไม่งั้นมันจะไม่จบไม่สิ้น
ถูกไหมครับโอเคเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการเลือกตัวแปรใน multiple linear regression เพิ่มนะครับที่เราอธิบายเสริมจากที่แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีโพสต์สรุปนะครับแปะลงไว้ใน Line Open Chat หรือว่าจะเป็นตัวโพสต์ชุมชนนะครับในช่อง YouTube ของเราเนาะไปกดดูที่แถบชุมชนนะครับมันจะมีชุมชนอยู่เนาะอาจจะโพสต์ใน2ที่นั้นนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยล่วงหน้าด้วย นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในการสอบนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตาม J Boost Boy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ